ขึ้นมาบนต้นสะเดานี่ขึ้นมาเร็วเนี่ยขึ้นมาขึ้นไปจับขึ้นมาเร็วโชว์กายกรรมหน่อยเร็วเดี๋ยวพาไปเล่นกายกรรมหาเงินใช้ส้มดื้อไม่ให้อาหารกินนะดื้อเนี่ยบอกให้มาเล่นกายกรรมเมื่อไหร่จะหาบ้านได้เนี่ยเราเนี่ยฮะจะไปอยู่ไหนก็ไปตื่นมาก็จะกินเป็นแมวจรกี่โมงนี่ฮะจรอยู่แค่หน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยไม่ได้ไปจรบ้านอื่นเลยไปจรบ้านอื่นบ้างจ้ะเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยเผื่อใครอยากได้แมวต้มเป็นของตัวเอง